ลูกพวกขวดลูกเจ็บสันเข่งว่ะมันเข่งว่ะ ทำไมยุงสูงเกินมาเที่ยงอันมา เดี๋ยวเนี่ยจะตีเนี่ยตา เป็นของผมไม่ให้รับไม่ให้แม่รับที่นี่ ให้ลายไป มัดนั่นหน่วยไม่ให้กิ่งมะอ่อนใช่ไหม ใช่ครับ โอ้ ลูยังบุงตา ถ้าไม่อยากมาไปตัดไม้ไผ่บ้านก็บ้านฉันจะเก็บเจ้าพี่ชายเยอะก็โดน โอ้เดี๋ยวฉับมันจะเอาด้วยอีก คนอื่นจะเก๋เลย มีอยู่แค่ไปอยู่ เดี๋ยวฉับจะเอาด้วย ไอ้นี่ไอ้ตั้งมดโกนเลยเด้อ